Okay, so again, we've been going through James. ก็พวกเรากำลังศึกษาพระคำยากรนะครับ And we've illustrated this many ways. Here's another way to illustrate walk the talk. เราก็ใช้หลายๆภาพนะครับเพื่ออธิบายของเรื่องราวของซีรีส์พูดแล้วทำ How many of you guys know the music artist named Eminem? ใครรู้จักนักร้องที่ชื่อ Eminem บ้างครับ Okay, so I don't recommend him. He has a lot of bad language. ก็ไม่ได้แนะนำนะครับเพราะว่าเขาพูดไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะ But back in the time where he was becoming popular, แต่ในย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เขาเพิ่งเริ่มดังเนี่ย I had a good friend who was also a rapper. ผมมีเพื่อนที่เป็นแรปเปอร์เหมือนกันนะครับ He was also Caucasian. แล้วก็เป็นคนผิวขาวเหมือนกัน And just like for Eminem at that time, there were not many white rappers. แล้วก็เหมือนกับ Eminem นะครับซึ่งในช่วงระยะยุคนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีแรปเปอร์ที่เป็นคนผิวขาวเท่าไหร่ And so I would go with my friend, and he was about 3 or 4 inches taller than me, but maybe 30 pounds less than me. ผมก็จะไปด้วยกันกับเพื่อนคนนี้นะครับซึ่งเพื่อนคนนี้จะสูงกว่าผมนิดนึงแต่ว่าน้ำหนักมากกว่าผมประมาณ30 ปอนด์ He was very goofy looking. คือดูแบบตลกเป็นคนหุ่นตลกมากนะ So he's a goofy-looking white guy who showed up to do these rap battles with black guys. ก็คือก็เป็นคนผิวขาวนะครับที่หุ่นตลกเนี่ยแล้วก็เดินไปเพื่อที่จะไปแข่งขันแรปกับคนผิวสีเนี่ย And all the other black guys, before he even starts to rap, they're just like laughing and mocking him and making fun. ฉะนั้นแม้จะก่อนจะแข่งขันนะครับก่อนจะเริ่มแรปแข่งกันเนี่ยคนผิวสีเนี่ยเขาเห็นเพื่อนของแมทธิวเขาก็จะรู้สึกว่าตลกแล้วก็ดูถูกแล้วก็พยายามพูดไม่ดีกับคนนี้ตั้งแต่ยังไม่ได้แข่งกันเลย And then talking about how great they are at rapping and how they're going to destroy him. แล้วก็คนผิวสีก็บอกว่าโอ้พวกเขาเก่งมากนะเดี๋ยวคราวนี้จะจัดการคนนี้สิ้นซากเลย And you know, most of these atmospheres are like some clubs and they're drinking and smoking. และส่วนใหญ่สถานที่ที่จัดแข่งขันก็จะเป็นตามผับหรือว่าตามสถานที่กลางคืนนะครับมีการทั้งสูบบุหรี่กินเหล้านะ But my friend had never drank and never smoked and never cursed. แต่เพื่อนผมคนนี้นะครับไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยสูบบุหรี่แล้วก็ไม่พูดจาคำหยาบด้วย And they're like, how are you going to rap and you're not going to curse? แล้วก็ถามนะว่าจะแรปได้ไงโดยที่ไม่พูดคำหยาบเลยเนี่ย So then he finally gets up, it's his turn, แล้วสุดท้ายก็มาถึงตาเขาที่ต้องไปแรปแล้ว and he destroyed everybody. แล้วเขาก็โหชนะทุกคนขาดลอยเลย Like Eminem, you know? เหมือนเอ็มเนมเลยนะ And so all these guys, they talk the talk, ก็คือคนผิวสีเท่านั้นเขาเป็นคนที่พูดอย่างเดียวใช่ไหมฮะ but they cannot walk the แต่ walk. เขาทำไม่ได้อย่างที่พูดเนี่ย But Clayton, he can walk the walk. แต่เพื่อนผมนะครับเคลตันนะครับเขาทำแล้วก็พูดแล้วทำด้วย So remember, that's what James is about. It's about backing up what you say. ฉะนั้นนั่นเป็นใจความสำคัญของพระคำยากรก็คือว่าทำในสิ่งที่เราได้พูดด้วย Not just appearing to be a Christian, but being a Christian. ไม่ใช่แค่ดูเหมือนว่าเป็นคริสเตียนแต่เป็นคริสเตียนจริง And we talked about this is one of the great criticisms of the church today. ๆผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งในคำวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงที่สุดที่คริสตจักรต้องเผชิญในยุคนี้ That there are too many of us that are hypocritical in our faith. เพราะว่ามีหลายคนที่เป็นคนน่าซื่อใจคดในความเชื่อของพวกเรา And when people on the outside look at some of us, และเมื่อคนภายนอกเนี่ยได้มองชีวิตของพวกเรา they might look at our lives and see it doesn't seem to align with the Bible เขาอาจจะเห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้สอดคล้องควบคู่ไปกับพระวจนะของพ or ระเจ้า with what they think Christians are supposed to be like. หรือไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่พวกเขาคิดว่าคริสเตียนควรจะเป็น And remember, this is an ancient problem. แล้วก็จำไว้นะครับว่านี่มันไม่ใช่แค่ปัญหาในอดีตเท่านั้น It's not a struggle that only 21st century Christians have. แล้วก็ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะคนในยุคนี้ที่จะเผชิญในศตวรรษที่21เท่านั้น And so James, he says, we're going to deal with this. เพราะฉะนั้นเราจึงต้องจัดการกับปัญหานี้ครับ And this whole letter is to encourage them to live out their faith. แล้วก็จดหมายนี้นะครับจึงเป็นจดหมายที่หนุนใจท้าทายพวกเขาเนี่ยให้ดำเนินชีวิตสอดคล้องกับความเชื่อ So it's a deeply practical letter, but it's also very challenging. ฉะนั้นเป็นพระคำที่ให้แนวทางปฏิบัติที่ลึกซึ้งนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นพระคำที่ท้าทายเรามากด้วย Because it's one thing to have knowledge and another thing to do something with it. เพราะว่าการมีความรู้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่การที่นำความรู้และเอาไปใช้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
the knowledge you have and the knowledge you do things with are two entirely separate things. ครับความรู้ที่เรามีกับสิ่งที่เราทำกับความรู้ที่เรามีเนี่ยเป็นเรื่องคนละเรื่องกันเลยนะ How many? Who's married in here? ในห้องนี้มีใครแต่งงานแล้วบ้างครับ Okay. You're the minority. There goes that illustration, man. เราพับทิ้งไปแล้วครับตัวอย่างเมื่อกี้ All right. Well, one day you will understand. ก็วันหนึ่งทุกคนจะเข้าใจนะครับ So, whenever you do a marriage in the state, you have premarital counseling. ก็ที่อเมริกานะครับก่อนที่จะแต่งงานก็จะต้องไปรับการอบรมในก่อนจะแต่งงาน And they give you a book. They give the book to the husband and the wife. เขาก็จะให้หนังสือมานะให้ทั้งสามีทั้งภรรยา How many husbands do you think read the book? พี่น้องคิดว่ามีสามีกี่คนครับที่อ่านหนังสือคู่มือบทเรียน Yeah, the husband don't usually read the ป book. กตินะสามีไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่นะ But I read the book. แต่ผมอ่านนะครับผม It had a weird title. I won't even tell you, man. But I read the book because I want to know, man. I want to be good at this marriage thing. แต่ที่ผมอ่านเพราะว่าผมอยากจะเก่งในเรื่องนี้คืออยากจะมีการแต่งงานที่ดี But you know, I acquire all this knowledge about marriage, but then when I'm actually married, I'm like, oh my goodness, it doesn't help me at all. ผมก็เลยมีความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานนะแต่ว่าเมื่อแต่งงานจริงๆแล้วนะไอ้พวกนี้มันช่วยอะไรผมไม่ได้เลยนะ It's because I'm not applying the things that I read about in the book. นั่นเป็นเพราะผมไม่ได้นำสิ่งที่ผมเรียนรู้เนี่ยเอามาใช้กับการแต่งงาน Another way to think about this, ก็อีกวิธีหนึ่งที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ consider the world that we live in right now. จินตนาการคิดถึงโลกที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ We have more access to information than anybody who ever lived before เรา us. อยู่ในยุคที่มีข้อมูลเนี่ยข่าวสารเนี่ยให้เราสามารถเข้าถึงได้มากกว่าทุกยุคสมัยเลยนะครับ So we can all pull out a device right now and we can have any knowledge that we want. ฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเราหยิบอุปกรณ์ของเราขึ้นมาเนี่ยเราสามารถจะหาข้อมูลอะไรก็ได้ที่เราต้องการเลย Okay, who's like over 30? มีใครอายุเกิน30บ้างฮะ Come on. You should ask less than 30 man Some people don't want to admit. I know there's some. บางคนอาจจะยังไม่อยากยอมรับ We call geezer in America old geezer. เรียกว่าโอกีเซอร์นะครับคนที่ไม่อยากยอมรับว่าตัวเองอายุเยอะนะฮะ You remember how we had to access information in the past? รู้ไหมครับว่าคนสมัยก่อนเนี่ยจะหาข้อมูลต้องทำยังไง Now, if the college students among us, they have to do a report on one of the old former kings of Thailand. สมมติว่าในห้องนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับคนที่เป็นนักศึกษากำลังเรียนอยู่เนี่ยต้องสมมติว่าต้องทำรายงานเกี่ยวกับกษัตริย์องค์หนึ่งในอดีตของเมืองไทย Where will they get their information? พวกเขาจะไปหาข้อมูลจากไหนกันครับ Online, ออนไลน์นะ Google, Google maybe ebook. หรือว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะอีบุ๊ก So once upon a time, แต่ในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับผม you have to go to a library. ต้องไปห้องสมุดจริงๆด้วยนะครับผม Do you guys know what that is? มีใครรู้จักห้องสมุดไหมครับ But it's been a while since some of us have been to one of น่า them. จะนานมาแล้วนะครับที่พวกเราเคยไปห้องสมุดกันมา And you have Dewey Decimal here, man? Okay. But you had to like get on some ancient computer and type in some code, man, just to like look the book up. ก็ต้องเข้าไปที่เครื่องคอมเครื่องหนึ่งใช่ไหมครับพิมพ์ชื่อหนังสือแล้วก็ต้องไปดูรหัสแล้วก็ต้องไปค้นมันยากมากนะ Just this crazy process to just get a book and then you had to like actually check the book out and return it later on. It was just a hassle. มันเป็นกระบวนการที่ลำบากมากนะที่ต้องกว่าจะไปเจอหนังสือกว่าจะไปหยิบออกมาไปเช็คเอายืมหนังสือแล้วก็ต้องเอาไปคืนอีกต่างหากนะ So we live in a great new world where we don't have to do that เรา anymore. อยู่ในยุคสมัยที่ดีมากเลยที่เราไม่ต้องทำแบบนั้นแล้ว And where people, rich and poor, young and old, strong and weak, anybody in society has equal access to information. ฉะนั้นเราอยู่ในยุคที่ดีมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ร่ำรวยยากจนคนแก่คนหนุ่มคนแข็งแรงไม่แข็งแรงก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้อย่างอิสระเสรีภาพ Are societies themselves better today than they were 2,000 years ago, though? แต่สังคมในปัจจุบันเนี่ยดีกว่าสังคมในอดีตหรือเปล่าครับ Not really, right? ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ Like we still do terrible things to each other. เรายังคงทำสิ่งที่ไม่ดีต่อกันและกัน We still have
huge overpopulated prisons. เรายังมีเรือนจำที่มีประชากรล้นเรือนจำอยู่ So we have all this knowledge, and yet we don't really have better societies. เรามีความรู้มากมายแต่เรากลับไม่ได้มีสังคมที่ดีขึ้น And I believe that's because people aren't applying what they know. แต่นั่นเป็นเพราะว่าคนไม่ได้เอาความรู้ที่มีมาใช้ใช่ไหม So application is what makes all the difference. ฉะนั้นการนำเอาไปใช้เนี่ยการปรับใช้การปฏิบัติเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างที่แท้จริง And again, that's what the primary thing that James is about is application. และนั่นเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจของพระคำยากอบเลยก็คือการนำไปใช้การปฏิบัติจริง And the brilliant thing, the challenging thing that James does is he does this. แล้วความท้าทายของพระคำยากอบคืออย่างนี้ครับ He writes to motivate us to apply what we largely already know. คือเขาเขียนท้าทายให้เรานำสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ยไปใช้ So I've been in ministry for 15 years. ผมรับใช้พระเจ้ามาประมาณ15 ปีนะ And whenever I had some couple that came to me and they have some problems, และบางครั้งที่ผมเจอคู่แต่งงานที่เขามาปรึกษามีปัญหาแล้วเป็น somebody comes and their life just isn't going the way they thought it would, the way they want it หรือ to. บางคนที่มาปรึกษาปัญหาชีวิตว่าชีวิตไม่ได้ไปอย่างที่เขาคิดเลยมันไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย I think 9 times out of 10 when they're asking these questions, ผมคิดว่า9 จาก 10 ครั้งที่มีคนมาถามผมเนี่ยนะ Matt, what should I do? How can I get past this? ว่าแมทผมจะทำยังไงดีผมจะผ่านสถานการณ์นี้ยังไง 9 times out of 10, they already know the answer, ส่วนใหญ่9 ใน 10 ครั้งเนี่ยพวกเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องทำอะไร right? Like it's not really a matter of knowledge; it's a matter of doing what they already know they should do. ฉะนั้นใจความสำคัญหรือปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำในสิ่งที่รู้ Like I had a guy that his wife is wanting to leave him. Matt, what do I do? มีคนหนึ่งนะครับเขามาปรึกษาว่าภรรยาจะทิ้งเขาไปเนี่ยเขาก็ถามว่าเขาจะทำไงดี Probably stop drinking like 10 beers every day. ก็ Like อาจจะเริ่มต้นง่ายๆนะเลิกดื่มเบียร์วันละ10 กระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนะ you already know this, ซึ่ง man. คุณรู้อยู่แล้วนะ All right, so we get that. ครับเราก็เข้าใจอยู่แล้ว And if you go to the Christian help, so in America we have Christian bookstores, ที่ right? อเมริกานะครับเรามีร้านหนังสือคริสเตียนค We รับ have bookstores that only sell Christian books. เป็นร้านหนังสือที่ขายแต่เฉพาะหนังสือคริสเตียนอย่างเดียวเลย In Bangkok, you have like one. ที่กรุงเทพน่าจะมีสักหนึ่งที่นะ Down Sip Jet. ธนาคาร37นะครับ So we have tons of these. ที่อเมริกามีเยอะมากนะครับ And within that, the most popular section is Christian self-help. แล้วก็กลุ่มหนังสือที่โด่งดังที่นิยมที่สุดก็คือการ self help หรือที่เรียกว่าช่วยพัฒนาตัวเอง Because that's where people can acquire more knowledge about their relationships. เพราะว่าเป็นจุดที่เราสามารถอ่านว่าเราจะปรับปรุงพัฒนาความสัมพันธ์ของเราอย่างไง But see, here's the thing. I don't think we need the Christian bookstore with the Christian self-help section. แต่ผมคิดว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องมีหมวดนี้ในร้านหนังสือคริสเตียนเลย I don't think most of the time we need to go and talk to the pastor. บ่อยครั้งเราไม่จำเป็นต้องไปปรึกษากับศิษย์พิบาลเลย I don't even think we need to get on Google. ผมยังไม่ต้องขึ้นเข้า Google ด้วยซ้ำ I think we mainly already know what we need to know, ส่วนใหญ่เนี่ยเรารู้ในสิ่งที่เราควรจะต้องรู้อยู่แล้ว and we're just not applying it. แต่เราไม่ค่อยเอาไปใช้เท่านั้นเอง For others, I think there's this objection that I'm not going to apply things until I have all the answers. แล้วก็จะมีบางกลุ่มนะครับที่อาจจะคิดว่าจะยังไม่ลงมือทำจนกว่าจะรู้ทุกเรื่อง People are like, until I have complete certainty about this, I'm not going to do คือ anything. จะไม่ยอมทำอะไรเลยจนกว่าจะมั่นใจ 100% Until I know what the outcome will be, I'm staying put. จนกว่าจะรู้ผลที่รับอย่าง 100% เนี่ยก็จะไม่ทำอะไร But that's not what it means to follow Jesus. แต่นั่นไม่ได้เป็นคำนิยามของการติดตามพระเยซูนะครับ He wants us to apply some things in our lives, even if it doesn't make sense to us yet. พระเจ้าเนี่ยต้องการให้เรานำสิ่งที่พระองค์สอนเนี่ยไปปรับใช้แม้บางครั้งเรายังไม่เข้าใจมันทั้งหมดด้วยซ้ำ And I think when you start to apply, things begin to make sense. และเมื่อเราเอาไปใช้เนี่ยเราจึงจะเข้าใจมันมากขึ้นซะด้วยซ้ำ I would even say this to you, to anybody that you know who's struggling to apply things in their เพ life. ราะฉะนั้นผมจึงอยากจะบอกกับคุณรวมถึงเพื่อนๆของคุณที่อาจจะกำลังต่อสู้ดิ้นรนกับการที่จะต้องนำสิ่งที่รู้ไปใช้ Christianity will never fully make sense until you actually live it out.
บอกว่าการเป็นคำว่าคริสเตียนเนี่ยการเป็นคริสเตียนเนี่ยมันจะไม่ make sense สำหรับเราอย่างเต็มร้อยจนกระทั่งเราลงมือปฏิบัติมันอย่างเต็มร้อย People are saying, well, once all my questions are adequately answered, เขาบอกว่าบางคนก็อยากได้คำตอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ก่อน as soon as I heal emotionally or when I get better, จนกว่าพระเจ้าขอพระเจ้ารักษาฉันก่อนขอให้ฉันดีขึ้นก่อน as soon as I beat this addiction, ขอให้ฉันได้ผ่านพ้นการเสพติดอันนี้ก่อน as soon as I deal with the sin that nobody knows about, that I clean myself up, จนกว่าฉันจะจัดการกับบาปนี้ที่เป็นบาปลับๆไม่มีใครรู้หรือว่าฉันช่วยเอาตัวเองให้ดีขึ้นก่อน then I'll apply. แล้วฉันจึงจะนำไปใช้ But Jesus just says, follow me. แต่พระเยซูแค่บอกว่าตามเรามา He invites us to walk in His footsteps. พระองค์เชิญชวนเราให้เดินตามรอยพระบาทของพระอง He ค์ says, wherever you might be in your life right now, just follow me. ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในชีวิตของคุณณเวลานี้สถานการณ์ใดให้คุณเดินตามพระองค์ Just trust me in every area of your life. และวางใจในพระองค์ทุกๆสถานการณ์ในชีวิต So notice that He didn't go up to these 12 guys and say, สังเกตนะครับพระเยซูไม่ได้ไปพูดกับสาวกของ12 คนของพระองค์ว่าอย่างนี้นะฮะ hey, let me answer all of your questions before you follow me. บอกว่าเดี๋ยวฉันจะตอบคำถามให้ทุกคนก่อนนะแล้วก็ค่อยตามฉันมา Or hey, go ahead and get some counseling, and once you have your emotions under control, you can start to follow me. บอกว่าให้ไปรับการบำบัดรักษาก่อนนะให้ทุกคนมีอารมณ์ที่นิ่งก่อนแล้วค่อยติดตามเรามา Or hey, get your life in order, man. ไปจัดการชีวิตคุณก่อน He doesn't say any of that. He just says, I'm here, follow me. พระองค์ไม่ได้พูดแบบนั้นเลยนะพระองค์แค่บอกว่าพระองค์อยู่ที่นี่แล้วแล้วก็ให้ตาม And in the process of following Him, that's where your questions are answered. แล้วในกระบวนการติดตามพระเยซูนั่นเองเราจะได้พบกับคำตอบ That's where your wounds begin to be healed. และการติดตามพระเยซูเองจะทำให้แผลของเราได้รับการรักษา That's when all that junk in your life gets cleaned up. แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของเราก็จะได้รับการเอาออกไปด้วยเช่นเดียวกัน It's a process, and it's going to take a lot of time. มันเป็นกระบวนการครับและเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลา Okay, I'm going to skip ahead now because we didn't actually read the Bible yet. โอเคขอข้ามอารัมภบทนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไม่ได้อ่านพระคัมภีร์เลยนะ So I want to pick up in verse 18. ขออ่านข้อ 18 นะครับ Let's go ahead and read. บอกว่าโดยยากอบนะบทที่1ข้อ 18 นะครับบอกโดยทรงตั้งพระทัยแล้วพระองค์ก็ได้ทรงให้เราทั้งหลายบังเกิดโดยสัจจวาทะเพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นอย่างผลแรกแห่งสรรพสิ่งซึ่งพระองค์ทรงสร้าง Okay, so on the surface, this doesn't seem like something that's easy to understand. เห็นไหมครับว่าในข้อที่ 18 เนี่ยถ้าเกิดดูผิวเผินเนี่ยมันอาจจะดูว่าเข้าใจยาก But it's actually pretty simple what he says here. แต่จริงๆความหมายมันง่ายๆเลยนะครับ When he says of his own will, เมื่อพระองค์บอกว่าเมื่อทรงตั้งพระทัยแล้วเนี่ย he's saying that God brought this about. This was his plan and not ours. พระองค์กำลังบอกว่าเนี่ยเป็นแผนการของพระองค์นะมันเกิดจากพระองค์ไม่ได้เป็นความต้องการของเรา He brought us forth. คือพระองค์ได้ทรงให้เราทั้งหลายบังเกิดโดยสัจจวาทะ And I don't know if your translation gets at this, but what that means is he makes us new or he rebirths us. Okay. ก็แปลง่ายๆเลยว่าพระองค์ให้เราบังเกิดใหม่นั่นแหละนะครับ So by his own design, according to his power, he rebirthed us and made us his children. พระองค์ให้เราบังเกิดใหม่ตามน้ำพระทัยของพระองค์ตามความต้องการของพระองค์เพื่อให้เราเป็นลูกของพระองค์ And he did this according to the word of truth. และพระองค์กระทำสิ่งนี้ตามสอดคล้องกับพระวจนะแห่งความจริงของพระ That's องค์ another way to say the gospel. พูดง่ายๆก็คือพระกิตติคุณนั่นแหละนะครับ And he has done that and made us to be a first fruit of his creature. และพระองค์ได้ทำให้เราเนี่ยเป็นเหมือนกับผลแรกในบรรดาสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง Is that confusing? งงไหมครับ Like to be a first fruit, what does that mean? การเป็นผลแรกมีความหมายว่าอย่างไง It means that there is a quality about us that nothing else in creation มันหมายความ has. ว่าเรามีคุณสมบัติบางอย่างในชีวิตของเราที่พระเจ้าประทานให้ที่สรรพสิ่งอื่นๆที่พระเจ้าสร้างไม่มี So this is as far as we're going to get, but because I want to let you guys eat. But let me say this. ก็คือจะสอนข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายนะข้อเดียวนะก็คืออยากให้ทุกคนได้กินแต่ว่าที่จะพูดก็คืออันนี้ครับ So one day we know that God is going to make everything new. คือเรารู้ว่าวันหนึ่งพระเจ้าเนี่ยจะสร้างทุกสิ่งใหม่ Right? We have new heaven and new earth. เราจะมีแผ่นดินสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ใช่ไหมครับ Anybody got some parts of your body that you would like to มี change? ใครในห้องนี้อยากจะเปลี่ยนแปลงอวัยวะบางอย่างในร่างกายของตัวเองไหมครับ I do. ผมมีนะ I'm ฮะ not going to lie. I'm not going to tell you what they แต่ผม are. ไม่บอกนะครับว่าคืออะไร Um,
my hair. Like my hair is getting thinner. ผมนะครับบางขึ้นทุกวันเลยครับ You guys are not gonna enjoy aging, man. ทุกคนจะไม่ชอบการแก่ขึ้นเลย Live I while think you're that's true young. of me too, man. So I can't like I look forward to a new body. ผมจึงรอคอยจะได้ร่างกายใหม่นะ I look forward to a world without sin. ผมกำลังรอคอยโลกที่ไม่มีบาป I'm gonna get me some nice like long tie, thick hair, man. ผมยาวเหมือนผมอยากได้ผมยาวแบบหนาๆเหมือนคนไทยนะ So I look forward to all things new. That's a good thing. เพราะฉะนั้นผมจึงรอคอยวันที่ทุกสิ่งจะได้รับการสร้างใหม่ But when he calls us the first fruit of his creatures, แต่เมื่อพระเจ้าทรงเรียกเราว่าเป็นผลแรกแห่งสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเนี่ย what he's saying is right now, we the people, the followers of Christ, พระองค์กำลังบอกว่าเราทั้งหลายในฐานะที่เป็นผู้ติดตามพระเยซูเนี่ย we're the only thing in this world that is already new. พระองค์บอกว่าเราเนี่ยเป็นแค่สิ่งเดียวอย่างเดียวในโลกนี้ที่ใหม่แล้วที่เป็นสิ่งใหม่แล้ว Our bodies are not new, ร่างกายของเรายังไม่ใหม่นะครับ but there's something happening within our bodies that is, แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นภายในเราที่ใหม่แล้ว and there's something within our spirit and our soul that is new. และมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในจิตวิญญาณของเราที่เป็นสิ่งใหม่แล้ว We're the only creatures that God Himself has come to live in, เราเป็นสรรพสิ่งเดียวในสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเนี่ยที่พระเจ้าเสด็จมาประทับอยู่ภายใน and to put it another way, if you picture all of creation as this huge tree, ก็ลองจินตนาการนะครับสมมติว่าลองจินตนาการว่าสรรพสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างเนี่ยรวมมาเป็นต้นไม้ต้นหนึ่ง we are the first fruit that is born of this tree. แล้วเราเป็นผลแรกที่เกิดจากต้นไม้ต้นนี้ We're the first thing that really looks like Him and thinks like Him and acts like Him and gives Him glory like He's never had before. เราเป็นสิ่งเดียวในสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเนี่ยที่ได้คิดเหมือนพระองค์ทำเหมือนพระองค์และมีลักษณะเหมือนพระองค์แล้วก็ถวายเกียรติแด่พระองค์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน And all of this happens because of the gospel. และทั้งสิ้นเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะข่าวดีคือพระกิตติคุณของพระเจ้า Alright, it's really hard to stop there, but we have to stop ก็ there. มันยากที่จะหยุดแล้วนะพอเริ่มต้นก็แต่ว่าต้องหยุดแล้วนะครับ So we'll finish up chapter 1 next week. You can go ahead and read from verse 18 all the way through. ก็อยากให้ทุกคนกลับไปอ่านครับข้อ 18 จนถึงจบบทที่ 1 เลยนะครับสัปดาห์หน้าเราจะจบบทที่ 1 ครับ Let's pray. อธิษฐานด้วยกันครับ Father, พระบิดาเจ้า I thank you for Tyrone Bracum. ขอบคุณพระองค์สำหรับคริสตจักรใต้ร่มพระคุณ Thank you for creating this church, ขอบคุณที่พระองค์ทรงสร้างคริสตจักรนี้ for all the people that comprise, that make up this church. และขอบคุณพระองค์สำหรับทุกคนที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรนี้ How we all have different stories and different backgrounds, พวกเรามีเรื่องราวที่แตกต่างกันมีพื้นหลังที่แตกต่างกัน but we all came to know the person and the work of your Son Jesus. แต่เราได้มารู้จักพระเยซูและสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระท And so we all came into your church the same way. ำเราจึงได้เข้ามาในคริสตจักรนี้ด้วยวิธีการเดียวกัน We were all humbled at the foot of the เรา cross. ถ่อมใจที่พระบาทที่ไม้กางเขน Father, we were humbled by the gospel. เราต้องถ่อมใจลงต่อพระกิตติคุณของพระองค์ Help us to be people that are applying the word to our ขอ lives. ช่วยให้เราเป็นคนที่นำพระวจนะของพระองค์มาเอาไปใช้ในชีวิตของเรา Not just people that have gained salvation, that are walking in grace, ไม่ใช่แค่คนที่ได้รับความรอดและดำเนินชีวิตในพระคุณเท่านั้น but people that are doing something with it. แต่เป็นคนที่ทำบางสิ่งบางอย่างตอบสนองด้วย People that are impacting the world around us, คนที่มีอิทธิพลต่อโลกนี้ที่อยู่รอบตัวเรา leading people to you, นำคนมาถึงพระองค์ and just drawing people to glorify you by our own actions. แล้วก็นำที่คนได้ถวายเกียรติแด่พระองค์สรรเสริญพระองค์ด้วยการกระทำของเรา Thank you for everyone here. ขอบคุณพระองค์สำหรับทุกคนในที่นี่ I pray for their health. อธิษฐานเพื่อสุขภาพของทุกคน I pray for strength and อ boldness. ธิษฐานเพื่อขอกำลังและความกล้าให้ทุกคน Pray that we would all go out and be your เรา witnesses, จะออกไปเป็นพยานให้กับพระองค์ that we would all make disciples, และออกไปสร้างสาวก that we would serve you and one another, แล้วเราจะรับใช้พระองค์และรับใช้ซึ่งกันและกัน and do it in love. ด้วยความรัก Pray this in Jesus' name. อธิษฐานด้วยกันในพระนามพระคริสต์เจ้า Amen. ก่อนไปนะครับขออนุญาตนะครับพรุ่งนี้วันเกิดแมทธิวนะครับผมเราจะมาร้อง Happy Birthday กันครับ Happy birthday. Happy birthday to you
มีอะไรให้พี่หานเผื่อเป็นพิเศษไหม Anything to pray No. Lexi has a fever, but today she maybe is going away. So just a praise. ก็อยากจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยนะครับเด็กซี่มีไข้สูงมากช่วงสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ไปเรียนเลยสักวันแต่ว่าเช้านี้ดีขึ้น แล้วก็คิดว่าอาจจะไข้เริ่มน่าจะหายแล้วก็เลยสรรเสริญพระเจ้านะครับก็อยากให้ทุกคนร่วมใจกันอธิษฐานเพื่อแมทธิวนะครับในวันเกิดขอบคุณพระเจ้าที่เจ้าใช้มาเป็นพระพรที่นี่นะครับให้เรามีใจร่วมใจกันอธิษฐานเพื่อแมทธิวแล้วก็ครอบครัวนะครับอวยพรชีวิตเขาเป็นพิเศษอธิษฐานเพื่อลูกสาวด้วยเป็นพิเศษครับที่ไม่สบายขอพระเจ้านำมาการรักษาอย่าง100%นะครับแล้วให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับด้วยกัน สุดท้ายขอเชิญพี่ต้นนะครับเป็นตัวแทนเราที่ทานนะครับเป็นภาษาไทยนะครับแทนจากแมทธิว เจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ให้ผู้ใช้ของให้นักทีมมาเป็นพระพรพระองค์ที่สมบูรณ์ที่นี่เจ้าขอพระองค์อวยพรสิ่งที่เย็นครอบครัวคิวมาใช้ในครอบครัวสิ่งกำลังสิ่งที่แรงที่เราใช้ให้นักทีมเป็นพระพรที่เคยเสริมสร้างที่พระองค์มีฐานพระคุณพระองค์ร่วมกันเจ้า Amen Happy birthday man Thanks, man.